อีกหนึ่งลำชุดพี่น้องฟ้อนหางนกยุงบูชาองค์พระธาตุพนมเป็นมีที่เดียวในโลกคือฟ้อนหางนกยุงบูชาองค์พระพนมมาอีกหนึ่งลำที่7จากอำเภอเมืองนครพนม